นี่สวนส้มมาเติมน้ำมันเจอสวนส้มซื้อข้าวโพดกินดูว่าเป็นยังไงหวานไหมกินสลัดมันก็แปลกดีเลยรสชาติมันก็แวะข้างทางซื้อผลไม้เนี่ยมาพักที่นี่ก็ดีนะเนี่ยมีบ้านอยู่ใช่ใช่ข้างบนเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ยภูเขาไฟลงไปซื้อขายมุกวะป่ะเฮ้ยนั่นน่ะเขาเลี้ยงไข่มุกเหรอใช่ใช่อ่ะใช่ก็ไอ้ลูกสะใภ้เคยมาแล้วนะที่นี่ภูเขาไฟอะไรไม่รู้นั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปครับเองไม่เคยมาที่นี่อันนี้ทัวร์วัดเบสากเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดบนเกาะบาหลีที่หากใครไปเที่ยวบาหลีแล้วต้องไม่พลาดบูลาเบสกีตั้งอยู่บนลาดเขาชันของกูนุงอากุงบนความสูงราว 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลวัดแห่งนี้ถือเป็นมารดาแห่งมวลวิหารเนื่องจากเป็นสถานที่สวดบูชาที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดประจำเกาะสร้างขึ้นราวคศ8และได้รับการขยายให้มากขึ้นเรื่อยๆในศตวรรษต่อๆมาจนมีขนาดเท่าที่เห็นในปัจจุบันจารึกโบราณระบุถึงเหตุการณ์ที่สำคัญของวัดในปี 1007 ซึ่งเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมสำหรับพระมเหสีของกษัตริย์อุทานายาราชินีมเหนทาราทัตตาผู้สิ้นพระชน1 ปีก่อนหน้านั้นในศตวรรษที่ 14 ถึง 18 มีการสร้างวัดและแท่นบูชาเพิ่มเติมมากมายส่วนในศตวรรษที่ 15 บูลาเบสกิเป็นวัดประจำอาณาจักรของราชวงศ์แกนซึ่งได้สร้างวัดเล็กๆหน้าตาเหมือนกันเพื่อบูชาเหล่าผู้ปกครองที่เคารพยิ่งแม้ปัจจุบันบูลาเบสกิจะอยู่ในเขตกาลางาเซมแต่ผู้ที่จัดการวัดเป็นลูกหลานของราชวงศ์กรุงซึ่งเป็นทายาทโดยตรงของอาณาจักรแกนทั้งนี้ทางจังหวัดบาหลีก็ช่วยดูแลวัดและงานพิธีของวัดด้วยเหตุนี้กำมังจึงมีมาเฟียที่ใครๆกังขานักหนาว่าทำไมทางการจึงไม่จัดการกับพวกมาเฟียเหล่านี้เสียทีบูลาเบสกิมีวัดมากมายอยู่รวมกันประมาณ23 วัดรวมทั้งแท่นบูชา
บรรพบุรุษของชาวบาหลีที่นับถือศาสนาฮินดูอีกหลายร้อยแท่นภายในวัดหลักๆจะมีแท่นบูชาขนาดใหญ่ที่มี3 บัลลังก์สูงสำหรับเทพเจ้า3 องค์คือพระศิวะสลาศิวะและปรมศิวะตั้งอยู่ใกล้ๆกันแต่ละแท่นมีผ้าสีต่างๆผูกล้อมเป็นการแสดงความเคารพสักการะทวยเทพเหล่านั้นด้วยเมรุและแท่นบูชาทุกแห่งของวัดจะมีลักษณะคล้ายภูเขาตามความเชื่อของชาวบาหลีที่ว่าทวยเทพและบรรพชนของผู้สูงส่งจะประทับอยู่ที่ภูเขาและสัญลักษณ์เหล่านี้ก็เสมือนตัวแทนแห่งภูขุนเขาหรือที่ประทับของทวยเทพนั่นเองในปีคศ1963ขณะที่ผู้คนกำลังวุ่นวายอยู่กับการเตรียมพิธีอากาลาซาลูดาซึ่งเป็นการบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นเพียงครั้งเดียวในศตวรรษจู่ๆก็มีเปลวไฟลุกวาบขึ้นมาจากปากปล่องภูเขาไฟไม่นานภูเขาไฟก็สั่นสะเทือนกึกก้องซึ่งนับว่าผิดปกติสำหรับภูเขาไฟที่สงบมาแล้วมากกว่า100 ปีเหล่านักบวชกลับเห็นว่าเป็นสิ่งดีที่บ่งชี้ว่ามีทวยเทพสถิตอยู่ที่อูนุงกากุงจริงๆผู้คนก็เลยยังเตรียมงานกันต่อไปเมื่อพิธีอันยิ่งใหญ่นี้เริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมควันดำหนาทึบก็พวยพุ่งขึ้นจากยอดเขาจากนั้นไม่นานกูนุงอากุงก็ระเบิดปะทุขึ้นด้วยพลังอันมหาศาลผู้คนเสียชีวิตกว่า 1,000 คนและทำลายหมู่บ้านไปนับร้อยชั้นหนาของลาวาทับถมผืนดินจนทำประโยชน์ไม่ได้อยู่นานหลายปีแต่ชาวบาหลีส่วนใหญ่ไม่คิดว่านี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่กลับเห็นว่านี่เป็นการลงโทษของทวยเทพที่มนุษย์ลบหลู่โดยจัดพิธีนี้ผิดเวลามีแค่นั้นแหละที่เห็นด้านข้างของตรงนี้ข้างบนสูงขึ้นมายังมีวัดหนึ่ง
นี่ผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นป่าช้าหรือเป็นมีเยอะเต็มไปหมดเลยนะไม่เห็น this one ปามะศิวะอ๋อ yes เสร็จพิธีแล้วฮะ